เห็นกระรอกแบบว่ากระโดดข้ามกิ่งมาเลยนะใช่ฮะโชคดีฮะที่แบบได้บริบทที่ดีนะครับข้างหลังเป็นสวนของกทม.พอดีแล้วก็เราไม่ต้องดูแลเขาด้วยนะใช่ขโมยสวนมาไว้ในที่ดินเรานะฮะครับผมตอนแรกที่พี่เห็นปัดส่งรูปมาให้เนี่ยพี่ก็คิดว่าบ้านหลังนี้มันอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมเนี่ยดูเหมือนเขาใหญ่เลยเพราะว่าต้นไม้ก็คือแบบเป็นต้นไม้โตแล้วก็ดูแบบค่อนข้างหนาแน่นเลยนะครับพอมาเห็นของจริงแล้วก็รู้สึกว่าธรรมชาติที่มันอยู่ด้านหลังบ้านเนี่ยมันค่อนข้างมี impact กับบ้านจริงแล้วก็รู้สึกชื่นชมที่เราสามารถจะดึงเอาธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านได้ด้วยเหมือนต่างจังหวัดจริงๆนะครับทำให้เจ้าของบ้านเองเนี่ยไม่ได้อยากออกไปไหนเลยนะครับวันหยุดก็เหมือนกับอยู่บ้านพักผ่อนไปในตัวนะครับจริงๆต้องบอกว่าเราอยู่กันในหมู่บ้านซึ่งก็ถือเป็นหมู่บ้านเก่าแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละหมู่บ้านนี้อายุประมาณสักเท่าไหร่ปัดผมว่าน่าจะประมาณ30 ปีได้นะครับทีนี้ถ้าให้ปัดเล่าย้อนนิดนึงว่าตอนที่เรามาเห็นไซต์ครั้งแรกเนี่ยเรามีมุมมองในการดีไซน์บ้านยังไงบ้างเบื้องต้นนะครับเราได้โจทย์จากทางเจ้าของบ้านที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินจัตุรัสพื้นที่ประมาณ70 ตารางวานะครับซึ่งเป็นที่ดินที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับแต่ว่าโชคดีที่บริบทด้านหลังเราเห็นสวนที่เป็นสวนสาธารณะของกทม.พอดีนะครับแล้วก็ในอนาคตเขาอาจจะพัฒนาเป็นสวนสาธารณะที่อาจจะเปิด Public ขึ้นเราก็เลยนำเสนอในเรื่องของการที่เปิดมุมมองให้สวนก็คือให้ยกพื้นที่ชั้น1เนี่ยขึ้นมาไว้ชั้น2ทั้งหมดนะครับโซนอยู่อาศัยเนี่ยจะอยู่ชั้น2ทั้งหมดถ้าพี่แก๊ปสังเกตเนี่ยตัวของสระว่ายน้ำเองนะครับจะยกมาไว้ชั้น2แล้วก็ชั้น1เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มของเซอร์วิสเลยนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่แล้วก็เพิ่มไหนๆครับที่ดินเราไม่ได้กว้างถึงขนาดมีสวนเองเราก็พยายามมองเห็นสวนจากบริบทนะครับแล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งแทนที่เราจะไปเปิดด้านหน้า 100% เราคิดกลับจากบ้านบริบทรอบๆนะครับหรือบ้านจัดสรรเดิมๆก็คือมาเปิดด้านหลังแทนครับเอาสระว่ายน้ำเนี่ยครับมาไว้ด้านหลังเพราะฉะนั้นนะครับตัวสวนเองก็เป็นเหมือนเกาะกำบังสายตาระดับหนึ่งนะครับพอสระว่ายน้ำเทินขึ้นมาอยู่สูงเนี่ยแน่นอนข้างนอกไม่สามารถมองเห็นได้อยู่แล้วนะครับในมุมมองที่มีรั้วด้านล่างกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือโชคดีว่าตรงนี้มันเป็นต้นไม้สูงค่อนข้างเยอะด้วยใช่เขาก็เลยเหมือนบังเป็นสร้าง privacy ให้เราไปด้วยใช่ทีนี้เจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นมีสมาชิกกี่ท่านฮะแล้วก็ requirement ตอนแรกที่เขาบอกมีโจทย์อะไรที่เป็นพิเศษไหมเห็นว่ามีผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมใช่ครับจริงๆเจ้าของบ้านเนี่ยจะสร้างบ้านให้คุณพ่อเขาอยู่นะครับซึ่งผมก็ศึกษาพฤติกรรมว่าคุณพ่อถ้าบ้านขนาดประมาณนี้จะทำยังไงให้เขาได้ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นก็เลยมีสระว่ายน้ำที่ไซซิ่งไม่ได้ใหญ่มากถ้าสังเกตนะครับสระว่ายน้ำอาจจะเป็นระบบทวนน้ำเพราะฉะนั้นคุณพ่อจะสามารถใช้ออกกำลังกายตอนเช้าได้ประมาณนึงเลยในการเดินทวนน้ำเพื่อเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับต่อให้สระว่ายน้ำไม่ใหญ่มากแต่ถ้าเราการจัดการระบบสระว่ายน้ำและเข้าใจในเรื่องของระบบต่างๆเรียนรู้พฤติกรรมเจ้าของบ้านนะก็สามารถทำตอบโจทย์ได้นะครับเพราะทุกวันนี้พี่ก็จะเห็นบางบ้านพื้นที่ไม่เยอะแต่เขาก็อาจจะติดตั้งเป็นแบบเจสตรีมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะว่ายออกกำลังกายได้ใช่ครับแล้วในเรื่องของทิศทางนะครับมีการคำนึงถึงเรื่องของทิศแดดทิศลมยังไงบ้างข้อเสียของที่ดินแปลงเนี่ยก็คือฝั่งที่ติดสวนนะเป็นทิศตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นแดดฝั่งนี้จะค่อนข้างร้อนแต่ก็เป็นความโชคดีในความโชคร้ายแล้วกันนะครับโชคดีที่เรามีต้นไม้ค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเขาช่วยสกรีนระดับหนึ่งอยู่แล้วครับก็หมดปัญหาเรื่องแดดเข้าบ้านเท่าไหร่นะครับฝั่งนี้เองเราก็อาจจะมีทำเป็นชายคายื่นบ้านใช่ครับแล้วก็ด้านหน้าเป็นตะวันออกนะครับใช่ครับก็จะแสงแดดตอนเช้าครับเข้าสู่ด้านหน้าแล้วในความที่พอเป็นบ้านในหมู่บ้านก็มีเพื่อนบ้านอยู่ติดกันทั้งด้านข้างแล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับเรามีการคำนึงถึงเพื่อนบ้านอะไรยังไงบ้างไหมครับก็จริงๆถ้าสังเกตนะครับพี่แกผนังชิ้นนี้เนาะจะช่วยบังสายตานะครับเหมือนเชื่อมต่อระหว่างภายในกับภายนอกเพื่อบังตัวสระว่ายน้ำนะครับแม้กระทั่งฟังก์ชันฝั่งนู้นที่ออกแบบเป็นตัว L เนี่ยครับก็จะบังสายตาไม่เห็นสระว่ายน้ำเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ privacy ที่สุดในบ้านนะครับสระว่ายน้ำครับพี่แก๊ปเชื่อไหมครับว่าหลังเนี่ยมีเรื่องฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวเลยนะครับเดิมครับทางอาจารย์มีข้อกำหนด9ช่องว่าตรงไหนห้ามวางอะไรบ้างหรือไม่วางอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะมี2ข้อกำหนดหลักๆนะครับในส่วนของทิศเหนือกับทิศใต้ห้ามวางอะไรที่เคลื่อนไหวเลยนะครับมันก็เลยเอามาพัฒนาต่อในเรื่องของโซนนิ่งนะครับแล้วก็พฤติกรรมของเจ้าของบ้านชั้นล่างอย่างที่บอกว่าเราดันที่อยู่อาศัยขึ้นมาชั้น2ทั้งหมดนะครับชั้นล่างเนี่ยครับก็เลยกลายเป็นพื้นที่ของเซอร์วิสนะครับแม่บ้านหรือที่จอดรถนะครับแม้กระทั่งโถงรับแขกนะครับที่ไม่อยากให้ขึ้นมาบนบ้านนะครับแล้วก็รวมไปถึงข้างบนนะครับที่เป็นห้องเจ้าของท่านเดียวเลยอย่างส่วนของฮวงจุ้ยเนี่ยไอตัว9ช่องเนี่ยตอนแรกที่ปัดได้รับมาจากสินแสเนี่ยแล้วเรามีการพิจารณาดูไหมว่าจริง
การกำหนดของเขาใน9ช่องเนี่ยมันอิงกับเรื่องของหลักในเชิงสถาปัตยกรรมไหมอันนี้คือพี่แค่อยากรู้นะว่าในมุมมองของเราแบบจริงๆแล้วมันก็ถูกต้องเหมือนกันแฮะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องหลักที่ค้นพบแล้วพอวางโซนนิ่งเสร็จเนี่ยครับเราค้นพบว่าณทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับลมมาอยู่แล้วครับข้อกำหนดคือห้ามวางคอมแอร์ซึ่งมันเมคเซนส์มากๆที่ลมจะพัดคอมเพรสเซอร์เข้าบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นเห็นด้วยทางเราเห็นด้วยแล้วก็ทำเอาข้อจำกัดนั้นมาพัฒนาต่อนะครับแต่จริงๆในวิธีการออกแบบของปัดเองเราก็ผสานเอาทั้งฮวงจุ้ยแล้วก็แนวทางในเรื่องของทิศแดดทิศลมเพื่อให้มันลงตัวที่สุดใช่ครับถ้าจะให้พูดตรงๆก็บางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับกับความเชื่อของทางโอนเนอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเดเวลลอปแล้วเบนเข้าหากันมากกว่านะครับเพราะต้องบอกว่าอย่างการดีไซน์บ้านหลังนี้มันอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ด้านข้างเรามีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันอยู่แล้วการเจาะช่องเปิดในฝั่งที่ซ้ายขวาติดเพื่อนบ้านจะยากนิดนึงใช่ครับเราก็เลยเจาะได้แค่หน้าหลังใช่ครับก็พยายามขยายตัวบ้านนะครับไปทางซ้ายทางขวานะครับเพื่อให้ได้พื้นที่ใช้งานนะครับตรงกลางได้มากที่สุดโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้ปัดพาไปดูบ้านแต่ละส่วนกันครับเดี๋ยวเราลงไปเริ่มดูจากชั้นล่างกันได้ครับเชิญเลยครับตอนนี้ก็ให้ปัดพามาดูบ้านตั้งแต่ส่วนด้านหน้าเลยนะครับอย่างหนึ่งที่พี่สะดุดตาก็คือตรงป้ายบ้านเลขที่เนี่ยจะเห็นมีเป็นโลโก้เหมือนเป็นไอคอนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เขียนว่าเวลานี่คือชื่อบ้านเลยนะใช่ครับนี่ชื่อบ้านเลยครับพี่แกเป็นโจทย์หลักของเจ้าของเลยว่าอยากตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าเวลาเพราะเขาให้ความสำคัญกับเวลามากๆเพราะฉะนั้นเราเลยเอาคอเนี้ยมาเป็นคอดีไซน์นะครับในแง่ของการวางโซนนิ่งในแง่ของการทำพฤติกรรมปรับพฤติกรรมลูกค้าด้วยการดีไซน์ของเรานะครับเพื่อให้เขาอยู่บ้านเนี้ยมีค่ามากที่สุดแล้วก็ใช้เวลากับบ้านที่คุ้มค่ามากที่สุดนะครับก็คืออยากให้เป็นบ้านที่ใช้เวลากับคนในครอบครัวได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดใช่ครับทีนี้พอมาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็จะเห็นการดีไซน์ภายนอก exterior นะครับอยากให้ปัดเล่าถึงแล้วว่าทำไมถึงดีไซน์ฟอร์มออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็รวมถึงการดีไซน์ฟาซาดการเลือกวัสดุด้วยครับเรื่องแรกก่อนนะฮะเรื่องฟอร์มอาคารเนี่ยจะตามกับโซนนิ่งเลยอย่างก้อนหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นก้อนของฟังก์ชันห้องนอนนะครับแล้วเราก็ซ่อนห้องน้ำไว้นะครับเพราะข้อจำกัดของฮวงจุ้ยบางอย่างถ้ามองจากด้านหน้าถ้าสังเกตนะครับจะไม่รู้สึกเลยว่าเป็นห้องน้ำนะครับแล้วส่วนฝั่งซ้ายอะครับที่เป็นผนังนะครับที่เป็นผนังผืนใหญ่ก็เพื่อบดบังสายตาจากรอบบ้านด้วยข้างๆเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็จะเห็นว่าการเลือกใช้วัสดุเนี่ยจริงๆตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นวิเนียร์หินใช่ไหมฮะใช่ครับแต่ว่าก็จะเล่นเป็นโทนสีที่มันมีความแตกต่างกันนะใช่ครับเพื่อเน้นภาษาของแต่ละก้อนอาคารกลุ่มอาคารมากกว่าครับแล้วก็ในเรื่องของวัสดุนะครับก็จะใช้โทนเดียวกันนะครับเพื่อให้เชื่อมต่อระหว่างภายนอกกับภายในนะครับอย่างตัวแมสอาคารจริงเราก็จะเห็นเลยนะว่ามันจะมีส่วนชั้น2ตรงนี้ที่ปัดบอกเป็นห้องนอนเนี่ยยื่นออกมาหน่อยส่วนของ living ที่เป็นชั้น2เหมือนกันก็จะถูกผลักเข้าไปแต่จะเป็นแมสที่สูงขึ้นใช่ครับแล้วก็มีก้อนชั้น3อีก1ก้อนด้วยใช่ครับซึ่งก้อนชั้น3นี่เราก็จะเน้นเป็นอีกโทนสีนึงเลยใช่ครับก็จะเน้นให้ตัวก้อนนี้ดูเด่นขึ้นนะครับแล้วก็ก้อนนี้ครับจะได้เปิดมุมมองด้านที่ไปเชื่อมกับ living ได้ด้วยคือเจตนาครับอยากให้ทุกๆฟังก์ชันมองเห็นกันนะครับแล้วก็โทนสีที่ออกเป็นในทางเทาๆแบบนี้ก็คือเป็นจากเจ้าของเลยไหมฮะจริงๆพัฒนาร่วมกันมากกว่าครับเพราะว่าทางเจ้าของเองก็บังเอิญระหว่างทางออกแบบเจอวัสดุใหม่ๆก็เลยเอามาทดลองทำกันเรื่อยๆว่าแบบพี่อยากได้ตัวนี้ลองเอามาใส่ตรงนี้หน่อยไหมอย่างนี้ครับเป็นต้นทีนี้ในส่วนของพื้นที่ด้านหน้านี่ครับตรงที่จอดรถรวมถึงจะเห็นว่ามีพื้นที่ว่างตรงนี้ด้วยเรามีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างฮะหลักๆเลยครับโจทย์ก็คืออยากได้ที่จอดรถ2คันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยวางโซนนิ่งเป็นพื้นที่จอดรถนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับใช้คำว่าคอร์ดหน้าบ้านแล้วกันนะครับคอร์ดหน้าบ้านเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับตัวห้องทำงานหรือห้องรับแขกแล้วก็รวมกับห้องคุณแม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับคือด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็คือลักษณะเหมือนเป็นคอร์ดหรือเป็นสวนหินแบบนี้นะใช่ครับก็กึ่งคือมันก็ใช้งานได้แหละหรือจริงๆเราจะมองด้วยสายตาแบบนี้ก็ได้ใช่ครับแล้วก็ตัวบ้านนี่คือเหมือนจะทำทางเดินไว้โดยรอบเลยใช่ไหมใช่ครับด้วยระยะรุ่นข้อจำกัดของระยะรุ่นนะครับก็เลยเว้นตามระยะแม็กซิมัมของกฎหมายแล้วกันนะครับเพื่อให้ได้ตัวอาคารที่ได้พื้นที่เยอะที่สุดนะครับแต่ว่าโดยรอบก็คือเป็นพื้นที่เซอร์วิสที่เมดสามารถจะเดินไปได้นะใช่ครับทีนี้ในส่วนที่เราจะเดินเข้าบ้านไปจะเห็นว่ามีการยกระดับด้วยนะครับแล้วก็นอกจากประตูหลักที่เข้าบ้านแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีประตูที่เป็นไม้อีก1บานครับอันนั้นเข้าสู่ห้องอะไรนะฮะตรงนี้เป็นห้องทำงานครับห้องทำงานหรือห้องรับรองแขกของทางเจ้าของบ้านนะครับเผื่อเวลาแบบ
มีต้องเซ็นเอกสารหรือว่าทางลูกค้ามาอย่างเงี้ยครับจะได้ไม่ต้องเข้าสู่ในบ้านนะครับเข้าแค่พื้นที่คุยงานหรือห้องเป็นเหมือน formal living แล้วกันนะครับก็คือจริงๆมันเข้าแล้วเชื่อมต่อกับห้องกระจกตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้ใช่ครับตอนแรกพี่นึกว่ามันเป็นเหมือนห้องเก็บของหรือห้องเก็บรองเท้าอะไรหรือเปล่าเฉพาะตรงนั้นนะครับครับโอเคฮะแล้วก็อีกจุดนึงที่มีความน่าสนใจเลยคือด้านหลังพี่ตรงนี้ฮะจะเห็นว่ามีการเจาะเป็นช่องกระจกซึ่งนี้เราก็เป็นแบบฟิกซ์เลยเนาะแต่ว่ามันสามารถมองทะลุไปถึงข้างหลังได้เลยครับเนื่องจากตัวที่ดินเนี่ยครับไม่ได้ลึกมากก็จะแก้เพนพอยต์ในเรื่องนี้ว่าทำยังไงให้รู้สึกว่าดูโปร่งเพื่อให้เจ้าของบ้านพอเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้เหมือนว่าเจอที่ดินเจอกำแพงด้านหลังเลยนะครับครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้ปัดพาเข้าไปดูด้านในครับได้ครับเชิญเลยครับเข้ามาแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นประตูบานเลื่อนที่เราเปิดแล้วก็ทะลุไปส่วนหลังบ้านได้เลยนะครับแล้วก็จะได้ยินเสียงของน้ำไหลลงมาซีนนี้เจตนาที่ออกแบบไว้เหมือนเป็นพื้นที่โซนต้อนรับเพื่อปรับซีนก่อนเข้าบ้านจะได้รู้สึกแบบรีแลกซ์อันนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นน้ำที่ไหลมาจากตัวสระว่ายน้ำชั้น2ใช่ไหมใช่ครับก็จะใช้ประโยชน์จากฟังก์ชันเดียวแต่ได้สองความรู้สึกนะครับไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำชั้นบนหรือว่าซีนต้อนรับที่ได้ยินเสียงน้ำอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็เลยจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อไปตรงหลังบ้านซึ่งลักษณะเหมือนเป็นชานหรือเป็นระเบียงอะไรแบบนี้เนาะใช่ครับก็เป็นพื้นที่นั่งเล่นด้วยแล้วก็ไว้เป็นพื้นที่รับแขกที่อาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นไปบนบ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้ต่อเนื่องกับส่วนเซอร์วิสด้วยจะได้แบบเซอร์วิสได้ง่ายนะครับก็ถือว่าเป็นมุมนึงที่พี่ว่ามันก็น่านั่งนะใช่แล้วก็สามารถมองเห็นแบบต้นไม้อะไรแบบนี้ใช่ครับใช่ครับครับทีนี้พอเรามาดูในเรื่องของการวางผังหรือว่าโซนนิ่งนิดนึงครับว่าสำหรับชั้น1ปัดมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างเพราะจะเห็นว่าเป็นโถงทางเดินยาวๆแบบนี้นะแล้วก็แตกสู่ห้องต่างๆอย่างเงี้ยครับตัวหลักตรงนี้ครับอยากให้เป็นคอหลักนะครับของชั้น1นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยครับก็จะเป็นในเรื่องของบันไดแล้วก็คอลิฟต์ขึ้นไปสู่ชั้นบนนะครับฝั่งขวาเนี่ยครับก็จะมีในเรื่องของห้องนอนนะครับที่เตรียมไว้เป็นห้องนอนคุณแม่เนี่ยนะครับแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ในเรื่องของโซนเซอร์วิสที่ซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวหรือห้องเมดจริงๆก็จะเป็นอย่างที่ปาดบอกเลยว่าชั้น1เนี่ยเราก็วางไว้ให้เป็นส่วนเซอร์วิสแล้วก็ส่วนของ living ส่วนพื้นที่ใช้ชีวิตเนี่ยเรายกไปชั้น2เลยใช่ครับใช่ครับครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้ปัดพาไปดูห้องนอนคุณแม่นิดนึงครับได้เลยครับเชิญครับห้องนี้เนี่ยครับเตรียมเดิมเตรียมไว้เป็นห้องนอนคุณแม่นะครับแต่ณตอนนี้ครับก็เป็นห้องอเนกประสงค์ก่อนนะครับในการออกกำลังกายหรือว่าในการรีแลกซ์นวดไทยนะครับเพราะว่าพออยู่ชั้นล่างเนี่ยเทรนเนอร์ก็ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ครับที่ออกแบบให้เป็นสเต็ปเนี่ยครับเผื่อแบบเวลานั่งสามารถเชื่อมต่อกับภายนอกได้นะครับระยะมันก็เป็นระยะที่นั่งได้พอดีนะครับเผื่อเวลาหลานๆมานะครับคุณแม่ในอนาคตนั่งเล่นได้นะครับครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่มันก็เกิดการเชื่อมโยงกันนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคือบ้านจริงไซส์ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าในการออกแบบของปัดเนี่ยก็พยายามทำให้พื้นที่ในหลายๆส่วนมันเกิดการคอนเนคกันได้ใช่ครับใช่ครับก็พยายามดึงระยะร่นหรือข้อจำกัดในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยครับมาใช้ประโยชน์ในแง่การใช้งานได้ด้วยนะครับครับซึ่งอย่างห้องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมันเป็นห้องนอนคุณแม่จริงๆคือท่านก็สามารถไปใช้ห้องน้ำข้างนอกใช่ไหมที่เราบอกก็คือมันเป็นห้องน้ำที่มีส่วนชาวเวอร์อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ครับใช่ครับแล้วพอเป็นห้องนอนผู้สูงอายุในอนาคตเนี่ยครับในแง่ของผู้ดูแลก็สามารถเข้ามาถึงได้ง่ายนะครับไม่ต้องขึ้นไปถึงตัวบ้านนะครับครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากให้พูดถึงคือเซอร์วิสครับมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างครับพื้นที่เซอร์วิสเนี่ยครับหลักๆก็เป็นในเรื่องของพื้นที่ครัวนะครับพื้นที่ครัวไทยพื้นที่ซักล้างและรวมไปถึงห้องแม่บ้านถ้าสังเกตเนี่ยครับมันจะอยู่ใต้สระว่ายน้ำนะครับเราก็กดตัวพื้นที่เซอร์วิสเนี่ยให้ต่ำกว่าตัวบ้านนะครับเพื่อให้ตัวฝ้าที่อยู่ใต้สระว่ายน้ำเนี่ยครับไม่ได้รู้สึกต่ำมากนะครับและยังมี2ฟังก์ชันเทิร์นกันอยู่นะครับก็คืออย่างเมื่อกี้ตอนที่เราเดินเข้าบ้านเราเดินเป็นระดับใช่ไหมใช่ครับพอเดินไปหลังบ้านมันจะมีการลดลงอะไรใช่ครับใช่ครับโอเคเลยฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้ปัดพาขึ้นดูชั้น2ครับได้ครับเชิญเลยครับพี่กัดเป็นพื้นที่ส่วนคอมมอนแอเรียตรงกลางเลยนะครับ
อย่างที่บอกว่าเรายกขึ้นมาไว้ชั้น2แต่มันก็จะเป็นพื้นที่หลักๆเลยนะที่เจ้าของบ้านใช้ชีวิตกันอยู่นะใช่ครับหลักๆเป็นใจกลางของบ้านเลยด้วยซ้ำนะครับพื้นที่นี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะให้ปัดเริ่มจากเล่าพื้นที่ของชั้น2ในโซนนอกห้องนี้ก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆพอเราขึ้นมาตรงโถงบันไดเนี่ยมันก็จะมีเป็นคอริดอร์ที่แตกออกสู่ห้องต่างๆครับชั้น2ครับแบ่งเป็น3ห้องนะครับด้านหน้าที่เป็นห้องของห้องนอนคุณพ่อนะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับเป็นเหมือนห้องทำงานนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนใจกลางของบ้านที่เป็นพื้นที่ living dining แล้วก็ pantry นะครับครับอันนี้ก็คือดีไซน์มาเป็นแบบ open plan ต่อเนื่องกันหมดเลยใช่ครับแล้วก็ตรงนี้เองมันก็จะไปสอดคล้องกับจุดที่ปัดบอกว่าเราอยากให้ทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกันใช่ไหมใช่ครับใช่ครับในแง่ของ space เนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่ฝ้าไม่ได้สูงมากแล้วก็เป็นแบบ double room ไปด้วยใช่ครับแล้วก็นอกจากฟังก์ชันที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยด้านข้างมันก็ยังมีห้องอีกนะฮะครับห้องนี้ครับก็เป็นเหมือนห้องเก็บของสะสมนะครับเจ้าของบ้านนะครับแบบไว้นั่งดูได้เห็นเขาตลอดเวลานะครับครับแล้วก็อีก1ห้องตรงนี้ก็คือเป็น powder room นะครับเป็นห้องน้ำที่ซ่อนอยู่จากตอนที่บอกว่ารูปด้านด้านหน้าครับจะไม่รู้สึกเลยว่าเป็นห้องน้ำนะครับครับจริงๆก็คือตำแหน่งตรงนี้นี่เองนะใช่ครับแล้วก็จริงๆพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีเชื่อมต่อกับส่วนระเบียงกับสระว่ายน้ำได้2ฝั่งทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของอินทีเรียครับให้ปัดพูดถึงเรื่องของการเลือกวัสดุแล้วก็โทนสีนิดนึงครับเริ่มจากโทนสีก่อนเลยนะครับโทนสีเนี่ยเนื่องจากว่าเราดึงบริบทเข้ามาในบ้านก็ไม่อยากให้ตัวบ้านมีสีที่สะท้อนค่าแสงเยอะเพราะฉะนั้นก็เลือกโทนเป็นสีเทาก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาหาวัสดุที่อะไรบ้างที่มีสีเทานะครับก็มาได้เรื่องของหินเทียมนะครับที่โทนสีเทาต่างนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเราไล่ไปที่เราเห็นเลยด้านหลังตัวนี้ส่วนของ pantry เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เหมือนว่าโทนสีมันเข้มสุดเลยนะใช่ครับใช่ครับตัว pantry ที่ออกแบบให้เป็นสีดำเนี่ยครับก็จะไหลไปกับสีเทาแล้วก็ไปสีเทาอ่อนนะครับครับแล้วก็พวกเฟรมประตูหน้าต่างนี่ก็จะเป็นโทนเทาเข้มนะใช่ครับใช่ครับครับแต่ว่าจุดที่มันโดดเด่นเลยก็คือการที่เราเลือกฝ้ามาให้เป็นไม้ฮะทางเจ้าของเองครับเป็นคนที่ชื่นชอบงานไม้อยู่แล้วเราก็เลยทำตัวไม้จริงนะครับมาให้คอนทราสต์กับหินเพื่อให้รู้สึกว่ามีความธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็เพิ่มมูดโทนให้โฮมมี่มากขึ้นด้วยครับจริงๆก็ถือว่าเลือกใช้ไม้ในจุดที่พี่ว่ามันก็ค่อนข้างจะ impact เหมือนกันนะอย่างปกติทั่วไปเราจะเลือกใช้ที่พื้นนี้นะอันนี้พอเราเลือกให้มันอยู่ในระนาบด้านบนเนี่ยมันก็สร้างอีกอารมณ์นึงแล้วก็ปัดก็ให้มันเชื่อมต่อกันระหว่างตรงนี้ที่ฝ้าไม่ได้สูงมากแล้วก็ด้านบนที่เป็น double room เนี่ยใช่ครับก็ต่อเนื่องกันไปด้วยนั้นในแนวทางของการเลือกใช้ไม้นะครับทั้งในส่วนของฝ้าแล้วก็ประตูเนี่ยเรามีการกำหนดโทนสีหรือมีวิธีแนวทางในการเลือกยังไงบ้างหลักๆเลยครับในเรื่องโทนสีก็ปล่อยให้เป็นสีไม้ธรรมชาตินะครับถ้าสังเกตนะครับจะเห็นเรื่องตาเยอะแล้วก็สีเนี่ยจะไม่ได้แบบสมูทเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับจะเน้นให้เป็นแบบสีไม้ชิ้นไหนเป็นสีไหนก็ให้สีนั้นเลยนะครับแล้วก็เรื่องของขนาดไม้ก็สำคัญครับถ้าเราอาคารเล็กแล้วใช้ไม้ใหญ่นะครับก็จะดูแบบไม่เข้ากับสัดส่วนไปหน่อยนะครับก็เลยใช้ตัวไม้ที่ค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับครับแล้วก็จริงๆพี่ก็ชอบดีเทลในส่วนของขอบของมันนะคือจะเห็นว่าจริงๆเราก็จะไม่ได้มีขอบอะไรเพิ่มเติมเหมือนคล้ายๆว่ามันเฟรมเลสไปเลยใช่ไหมลักษณะเป็นเหมือนแบบไร้ขอบเลยก็จะเป็นตัวไม้เลยใช่ครับแล้วก็อย่างถ้าพูดถึงเรื่องของประตูอะฮะจริงๆเมื่อกี้พี่ก็เห็นว่าตั้งแต่ชั้น1แล้วประตูทางเข้าหลักวงกบรวมถึงประตูห้องต่างๆทุกชั้นก็คือจะเป็นประตูไม้เกือบหมดเลยใช่ครับใช่ครับก็กลับมาโจทย์แรกเลยครับก็คือเจ้าของเขาชอบงานไม้อยู่แล้วครับก็นำเสนอเป็นประตูไม้ทั้งหมดเหตุผลที่ดันสุดฝ้าเนี่ยก็จะได้ดูโปร่งแล้วก็ดูสูงด้วยนะครับเรื่องสัดส่วนก็สำคัญครับเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องสัดส่วนประมาณนึงเลยถ้าเป็นประตูเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับถ้าเราใช้ไม้ที่ค่อนข้างจะห่างหน่อยก็จะทำให้ประตูดูเล็กนะครับเราก็เลยเลือกใช้ตัวที่เป็นถี่หน่อยนะครับครับก็ถือว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์นะครับที่เราสามารถเลือกได้จริงๆแล้วประตูมันก็มีรูปแบบหลากหลายเลยบางทีก็จะมีเป็นแบบลูกฟักเป็นลวดลายพิเศษอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบแต่ว่าลักษณะของดีไซน์แบบนี้ก็จะดูมีความโมเดิร์นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ในส่วนของพื้นไม้เนี่ยจริงๆเราจะเริ่มใช้ในส่วนของชั้น3ใช่ครับครับบ้านหลังนี้เนี่ยจะเลือกใช้ไม้ของแบรนด์วูดเดนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตนำเข้าแล้วก็แปรรูปไม้สักจากพม่ามานาน60กว่าปีแล้วนะครับแบรนด์นี้ถือว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของไทยเลยนะครับเวลาที่เราไปงานสถาปนิกเนี่ยก็จะเห็นบูธเขาใหญ่โตเป็นธีมาติกพาวิเลียนที่สวยงามเลยนะครับจุดเด่นของแบรนด์วูดเดนก็คือเขาจะเลือกใช้ไม้สักจากพม่าซึ่งถือว่าเป็นไม้สักจากป่าธรรมชาติ 100% เลยนะครับอายุของไม้สักเหล่านี้เนี่ยก็จะมีประมาณสัก 80-150 ปีนะครับธรรมชาติของไม้สักที่มีอายุมากๆเนี่ยจะมีการสะสมสารที่
ที่ชื่อ Ocrysyl methyl ether นะครับซึ่งสารนี้จะอยู่ในเนื้อไม้แล้วก็ปลวกและแมลงต่างๆรวมถึงเชื้อราเนี่ยจะไม่ชอบสารชนิดนี้ครับการเลือกใช้ไม้สักธรรมชาติที่มีอายุเยอะจะแตกต่างจากไม้สักป่าปลูกที่มีอายุแค่ 20-40 ปีเพราะว่าไม้ที่มีอายุน้อยเนี่ยจะมีอัตราการหดขยายตัวสูงครับบ้านหลังนี้เองก็จะมีการเลือกใช้ทั้งในส่วนของประตูทางเข้าหลักด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีวงกบไม้รวมถึงประตูห้องต่างๆเกือบทุกห้องเลยนะครับส่วนบนชั้น2ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของบ้านเลยครับซึ่งสถาปนิกเนี่ยก็จะเลือกใช้ฝ้าเพดานเป็นไม้สักพม่าหน้ากว้าง3 นิ้วนะครับก็ช่วยเพิ่มความเป็นธรรมชาติแล้วก็สร้างมิติที่โดดเด่นให้กับสเปซตรงนี้ได้ดีเลยครับส่วนบนชั้น3ซึ่งเป็นห้องนอนหลักเนี่ยจะเลือกใช้พื้นไม้สักพม่าหน้ากว้าง4 นิ้วก็จะมีลวดลายสวยงามแล้วก็ให้ฟีลอบอุ่นเหมาะกับการเป็นพื้นที่พักผ่อนมากๆครับผลิตภัณฑ์ไม้สักของ Wooden เนี่ยจะมีทั้งงานไม้พื้นประตูหน้าต่างฝ้าเพดานไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีพื้นไม้เอนจิเนียร์ที่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เรายังคงได้ผิวสัมผัสไม้จริงด้านบนที่หนาประมาณ3 มิลลิเมตรส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นโครงสร้างไม้อัดที่ซ้อนกันถึง7 ชั้นเพื่อลดการหดขยายของไม้ครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือเป็นนวัตกรรม pre-finish หรือว่าการทำสีสำเร็จรูปของทาง Wooden นะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเพราะว่าเขาจะทำสีมาจากโรงงานเลยพอมาถึงหน้างานเนี่ยก็สามารถจะติดตั้งได้ทันทีเลยนะครับก็ช่วยลดการเกิดฝุ่นหน้างานแล้วก็ทำให้การติดตั้งเนี่ยมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยครับแล้วก็เวลาที่มาถึงเนี่ยจริงๆแล้วเวลาการปูพื้นไม้ของทาง Wooden เนี่ยเขาจะมีขั้นตอนหนึ่งที่เรียกว่าการ dry lay นะครับหรือว่าเป็นการไกด์ให้เราดูก่อนว่าไม้แผ่นไหนลายไหนสีไหนชิ้นไหนเนี่ยจะวางในตำแหน่งใดครับดังนั้นเจ้าของบ้านแล้วก็สถาปนิกรวมถึงดีไซเนอร์เนี่ยจะสามารถเห็นก่อนเลยครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหนเพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ออกมาตรงใจเรามากที่สุดครับแบรนด์ Wooden เองเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้บริษัท TPS Garden Furniture นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นผลิตภัณฑ์ของจริงเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ flagship showroom ของเขานะครับจะอยู่ที่ Design Village เกษตรนวมินทร์แล้วก็จะมีโชว์รูมอีกที่นึงนะครับจะอยู่ในซอยประดิษฐ์มนูธรรม 3นะครับเดี๋ยวผมจะได้คอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยนะครับตอนนี้ก็ให้ปัดพาเดินเข้ามาในส่วนของ living นะครับจริงๆมันก็คือเชื่อมต่อกันเป็น open plan อย่างที่เราคุยกันนะใช่ครับแต่ว่าตรงนี้ความพิเศษคือ space เป็น double room เลยฮะอันนี้ก็คือสูงประมาณสักเท่าไหร่6 เมตรได้ครับเมตรเลยนะครับแล้วก็จริงๆส่วนที่ชอบคือผนังด้านหลังเนี่ยปัดจะทำให้มันเหมือนเชื่อมต่อกันกับนอกใช่ครับจะได้ทำให้ห้องดูกว้างขึ้นนะครับแล้วก็เรายังเปิดช่องแสงทั้ง2 ฝั่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ห้องนี้ยิ่งกว้างขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตตัว material หรือว่าตัวพื้นเนี่ยครับก็จะใช้กระเบื้องที่สีโทนเดียวกันนะครับเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูต่อเนื่องกันไปหมดทั้งภายนอกภายในนะครับความรู้สึกมันก็เลยจะช่วยทำให้ extend พื้นที่ข้างในออกไปข้างนอกด้วยนะแล้วก็จริงๆพอเปิดแบบเนี้ยโหเรารู้สึกเลยว่าลมก็โฟลว์นะครับธรรมชาติมันอยู่ใกล้จริงๆนะจากชั้นล่างความรู้สึกแบบนึงพอขึ้นมาชั้น2นี่คือแบบโอ้โหเราเสพมันได้เต็มที่เลยแล้วก็พอมองกลับมาอีกฝั่งนึงก็ยังคงเห็นส่วนของการใช้วัสดุเดิมก็คือเป็นวีเนียร์หินใช่ครับก็อยากให้พื้นที่หรือวัสดุเนี่ยครับมันต่อเนื่องกันไปหมดนะครับจะได้ดูเป็นพื้นที่ต่อเนื่องนะครับไม่ได้มีแบบตรงไหนที่แปลกแยกออกจากพื้นที่นี้นะครับทีนี้ถ้าให้พูดถึงการดีไซน์สระว่ายน้ำนิดนึงได้ไหมครับเรื่องของวัสดุที่เราเลือกใช้แล้วก็ระบบของมันเนี่ยครับครับขนาดมีจำกัดเนี่ยครับก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้เกิดการออกกำลังกายในน้ำมากที่สุดก็เลยใช้เป็นตัว water jet นะครับว่ายทวนน้ำแล้วก็ในเรื่องของสีเองตัวสระจะใช้เป็นสีที่อ่อนลงนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุด้วยนะครับถ้าสระสีเข้มบางทีอาจจะดูแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังแอบมีในเรื่องของโมเสสที่ค่อยๆไล่สีขึ้นมาเป็นสีเข้มที่ขอบสระนะครับแต่การวางแนวสระก็คิดว่าวางในแนวนี้นี่ก็น่าจะเวิร์กแล้วเพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นวิวสวนได้แบบเต็มที่นะครับแล้วก็จริงๆพอเราว่ายน้ำอยู่เนี่ยปลายสายตาเราก็จะไปเห็นตัวห้องทำงานใช่ไหมครับใช่ครับเช่นเดียวกันห้องทำงานก็จะได้วิวด้วยใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้ปัดพาไปดูครับว่ามุมมองจากตัวห้องทำงานมันจะเห็นเป็นยังไงบ้างครับได้เลยครับเชิญเลยครับ ก็คือได้วิวด้านหลังอย่างที่บอกนะฮะใช่ครับนี่ก็เป็นอีกห้องนึงครับที่เจ้าของบ้านชอบใช้ชีวิตอยู่มากก็เป็นห้องทำงานกับห้องอ่านหนังสือไปด้วยนะครับปัดก็คือเจาะเป็นช่องเปิด2ฝั่งอย่างนี้นะครับใช่ครับหลักๆด้านนี้ครับก็อยากให้เห็นส่วนด้านหลังเหมือนเดิมนะครับส่วนแต่ด้านนี้พิเศษก็คือจะเห็นทั้งสระนะครับเห็นทั้งพื้นที่
ของนั่งเล่นทานข้าวนะครับห้องนี้จะเป็นเหมือนใจกลางที่สามารถมองเห็นทุกห้องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนด้านบนนะครับพื้นที่ชั้น2แล้วก็พื้นที่ด้านล่างนะครับเป็นสปอตที่ดีนะครับแล้วก็วิวดีแล้วก็น่าอยู่นะครับในส่วนของผนังอันนี้เราก็เลือกใช้เป็นวีเนียร์เหมือนกันนะใช่ครับโทนสีเหมือนกันเลยครับก็พยายามจะดึงตัววัสดุภายนอกนะครับเข้าสู่ภายในจะได้ห้องดูกว้างขึ้นด้วยนะครับครับผนังก็จะเป็นเทาหรือไม่ก็เป็นวีเนียร์หินใช่ครับแล้วก็แทรกด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่ครับนอกเหนือจากห้องนี้นะครับบนชั้น2ก็จะมีอีก1ห้องนอนก็คือห้องนอนของคุณพ่อใช่ไหมครับใช่ครับห้องนั้นมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับอีกฝั่งนึงนะครับก็จะเป็นห้องนอนของคุณพ่อที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับเพราะโจทย์ของคุณพ่อก็คืออยากมองเห็นใครไปใครมานะครับแล้วก็เลยเอาตัวห้องนอนของคุณพ่อไว้หน้าบ้านนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับพอห้องนอนอยู่ด้านหน้าครับแน่นอนว่าจะมีเรื่องของห้องน้ำพอห้องน้ำอยู่หน้าบ้านเนี่ยครับแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาว่าห้องน้ำอยู่หน้าบ้านทำไงให้ไม่รู้สึกว่าหน้าบ้านมีห้องน้ำนะครับเราก็เลยเจาะในเรื่องของสกายไลท์นะครับลงที่ห้องน้ำนะครับเพื่อใช้ได้ทั้ง2ห้องไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของห้องน้ำในห้องนอนหรือว่าห้องน้ำพาวเวอร์รูมที่อยู่กับโซนนั่งเล่นนะครับในใช้คอร์ดเดียวกันนะครับแม้กระทั่งอยู่หน้าบ้านเองแต่ก็ยังไม่รู้สึกว่าเป็นห้องน้ำนะครับเพราะว่าเวลาเรามองด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นผนังทึบๆเลยนะไม่มีช่องเปิดใช่ครับเพราะว่าถ้ามีช่องเปิดจริงก็จะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ใช่ครับเราก็เลยไปเจาะข้างบนแทนใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ให้ปัดพาขึ้นไปดูชั้น3ต่อครับได้เลยครับเชิญเลยครับปัดก็พาขึ้นมาบนชั้น3แล้วนะครับเราอยู่กันใน Master Bedroom บนชั้น3เนี่ยจะมีห้องอะไรยังไงบ้างครับแปลนเขาชั้น3หลักๆเนี่ยครับคือพื้นที่ของเจ้าของล้วนๆเลยครับก็เป็น Master Bedroom Walk-in Closet แล้วก็ Master Bathroom นะครับแล้วก็ยังมีที่ไฮไลท์อีกอย่างนึงก็คือระเบียงหรือพื้นที่ outdoor แล้วกันนะครับสำหรับดื่มก่อนเข้านอนนะครับครับก็คือจริงๆถ้าเกิดเราขึ้นจากบันไดหรือจากลิฟต์มาเนี่ยมันก็จะมีประตู2ประตูนะประตูนึงก็คือเข้ามาในห้องนอนหลักโดยตรงเลยอีกประตูนึงก็คือออกไปที่ระเบียงด้านนอกใช่ครับใช่ครับอย่างในแนวทางการออกแบบห้องนอนเนี่ยครับก็คือเราก็คิดถึงเรื่องอะไรบ้างฮะเรื่องวิวใช่ครับหลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องวิวครับที่เราได้วิวมาตั้งแต่ชั้น2ถึงชั้น3ถ้าสังเกตเราจะให้ค่ากับวิวด้านหลังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของแสงนะครับที่เข้าทั้งด้านหน้าบ้านและหลังบ้านนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือถ้าผนังเนี่ยครับก็ยังเป็นผนังที่ล้อมาจากภายนอกค่ะนะครับเพราะมันต่อเนื่องกับตัวฝั่งที่เป็นฝั่งด้านนอกนะครับก็จะดูว่าผนังเนี่ยมันยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่นะครับจริงๆปัดก็จะพยายามใช้การเชื่อมโยงของวัสดุแบบนี้ใช่ครับในหลายๆส่วนนะใช่ครับแล้วก็วิธีการวางของตัวห้องนอนจริงๆก็เหมือนกับส่วน Open Plan ชั้นล่างเหมือนกันใช่ครับที่เราก็จะได้วิว2ฝั่งหน้าบ้านหลังบ้านเลยใช่ครับครับอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพอมองไปฝ้าภายนอกเนี่ยอันนี้เราเลือกเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตทำไมถึงเลือกเป็นวัสดุนี้ฮะก็น่าจะเป็นเรื่องของเหตุผลที่ทนด้วยนะครับทนความชื้นได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ากับตัวบ้านด้วยในเรื่องของสีนะครับเฉดสีที่เป็นสีเทานะครับแล้วก็อีกหนึ่งวัสดุที่จริงๆก็มีการเกริ่นไว้แล้วก็คือพื้นในห้องนอนอันนี้ก็คือจะเป็นไม้สักของวูดเดนนะจุดที่น่าสนใจก็คือหน้ากว้างอันนี้ปัดก็คือจะเลือกมาเป็นประมาณสัก4 นิ้วใช่ครับใช่ครับด้วยสัดส่วนของห้องด้วยครับห้องเราไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทอนเส้นให้ห้องดูกว้างขึ้นนะครับถ้าเป็นชิ้นใหญ่เลยเนี่ยครับอาจจะทำให้ห้องดูเล็กได้นะครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ proportion ของตัววัสดุซึ่งจริงๆมันส่งผลต่อความรู้สึกของการรับรู้ space นะใช่ครับแล้วก็โทนสีของไม้มันก็จะออกแบบมีอมแดงๆเหลืองๆแดงๆหน่อยใช่ครับก็ปล่อยให้ใช้สีธรรมชาติเลยนะครับเรื่องตาไม้หรือว่าเรื่องลายเส้นไม้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเนื้อไม้ในแต่ละชิ้นเลยนะครับเพื่อดึงความเป็นจุดเด่นของไม้ออกมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เห็นก็น่าจะรู้สึกได้ว่าพอมันเปลี่ยนจากกระเบื้องมาเป็นไม้เนี่ยความอบอุ่นก็จะมีมากขึ้นนะครับสำหรับบนชั้นนี้ทีนี้ถามถึงพื้นที่ส่วนของ Walk-in Closet แล้วก็ห้องน้ำนิดนึงครับว่ามีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างเช่นเดียวกับชั้น2เลยครับ Walk-in Closet ดันไปไว้หน้าบ้านนะครับกับตัวห้องน้ำเหมือนกันนะครับห้องน้ำทุกห้องที่เนี่ยจะมี Pocket Garden หนึ่งเลยก็คืออยากได้แสงเข้ามาเต็มๆในเรื่องของการเปิดช่องแสงระบายอากาศนะครับแล้วก็พอเราดันห้องน้ำไปไว้หน้าบ้านนะครับช่องเปิดของห้องน้ำอาจจะดูไม่เหมาะนักนะครับก็เลยพยายามใช้ในเรื่อง Pocket Garden นะครับหรือ Skylight ลงมาโอเคครับก็เดี๋ยวจากตรงนี้จะให้ปัดพาไปดูในส่วนของระเบียงนิดนึงนะครับเราก็จะได้อยู่ใกล้ธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยครับได้ครับเชิญครับ
อออกมายืนบนระเบียงชั้น3แล้วก็จะเห็นแบบว่าแนวต้นไม้แบบค่อนข้างจะแบบแน่นเลยนะมันก็ค่อนข้างจะเป็นเหมือนกำแพงเป็นอะไรที่สกรีนความ privacy ให้แบบชัดเจนเลยนะคือแต่ละมุมมันก็จะมีความโปร่งความอะไรต่างกันนะใช่ครับอย่างตรงสระว่ายน้ำชั้น2เมื่อกี้เนี่ยก็พอจะมีบางส่วนที่มันพอจะทะลุไปเห็นแบบคนที่อยู่ในสวนอาจจะมาเห็นบ้างใช่ครับแล้วก็ทำให้แสงมันลงด้วยครับแล้วก็อีกเรื่องนึงตรงเนี้ยที่เจ้าของบ้านชอบมากๆเลยก็คือเหมือนไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเลยใช้คำว่าเป็นพื้นที่โรแมนติกแล้วกันนะครับอาจจะแบบจิบไวน์ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนเข้านอนก็จะแบบดูทั้งดาวได้นะครับแล้วก็เหมือนแบบเราอยู่บ้านพักตากอากาศที่ต่างจังหวัดเลยนะครับครับแต่พอมันมีเสียงนกเสียงอะไรนี่จริงๆบรรยากาศก็เหมือนอยู่ต่างจังหวัดจริงนะใช่ครับเกินความคาดหวังจากที่ออกแบบไว้เยอะมากเลยครับพี่แก๊ปอย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยปัดก็จะเจาะเป็นช่องกระจกแล้วก็แสงธรรมชาติก็จะเข้าไปยังส่วนของถงบันไดได้ด้วยใช่ครับจะได้ปลอดภัยตลอดทั้งวันเพราะแสงกับทางเดินนะผมให้ความสำคัญกับเขามากนะครับหลังจากที่ได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้แล้วเนี่ยครับพอมีโอกาสได้เจอเจ้าของอีกครั้งหนึ่งในวันที่เขาก็มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเนี่ยมีอะไรที่อยากจะแชร์บ้างอยากแชร์เลยคือต้องขอบคุณเจ้าของมากครับที่ตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าเวลานะครับเพราะว่าแกนในการดีไซน์หลักเนี้ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้เจ้าของบ้านใช้เวลากับครอบครัวได้มากที่สุดพอเราสามารถทำออกแบบพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือพื้นที่ที่ต่อเนื่องกับภายนอกภายในได้นะครับมันก็ทำให้คำว่าเวลาเนี่ยครับกับบ้านเวลาเนี่ยมันสอดคล้องกันแล้วก็มีความหมายกับเจ้าของบ้านอย่างที่เจ้าของบ้านเขาคาดหวังไว้นะครับครับจริงๆตอนที่คุยข้อมูลกับปัดก็จำได้ว่ามันมีคำหนึ่งที่ปัดพูดซึ่งมันเป็นคำง่ายๆเลยอะแต่พี่ว่ามันก็ควรทำให้เกิดขึ้นก็คือปัดว่าทำบ้านแล้วก็อยากให้เขาอยู่บ้านนะจริงๆแล้วที่ออฟฟิศเลยครับพอยต์แรกที่บอกทีมงานทุกคนนะครับเราถ้าเป็นงานบ้านนะครับออกแบบบ้านยังไงก็ได้ให้เจ้าของบ้านรู้สึกว่าอยากอยู่บ้านครับซึ่งมันดูเหมือนเป็นคำที่ง่ายๆนะแต่การที่เราทำให้เขาอยากอยู่บ้านได้เนี่ยจริงๆบางทีมันอาจจะต้องมองถึงอะไรบางอย่างที่พี่ว่าเรื่องดีไซน์อาจจะเป็นเรื่องรองด้วยซ้ำนะแต่สิ่งที่ต้องจัดการจริงๆมันมีหลายเรื่องมากเรื่องของการออกแบรนด์โซนนิ่งฟังก์ชันหรือแม้กระทั่งสเปซที่มันจะดีและทำให้เขาอยากอยู่จริงๆเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าโซนนิ่งสามารถทำให้เปลี่ยนพฤติกรรมของเจ้าของบ้านได้ถ้าเราวางโซนนิ่งเหมาะสมกับเจ้าของบ้านแล้วครับยังไงแล้วอ่ะตัวฟอร์มอาคารมันก็จะไปได้อยู่แล้วครับแล้วถ้าเกิดเป็นมุมมองที่พอหลังจากที่ได้เข้ามาใช้งานจริงแล้วมันมีพื้นที่ไหนจุดไหนไหมที่เราอาจจะเป็นเหมือนเป็น case study ให้กับคนที่กำลังทำบ้านอยู่ก็ได้นะฮะผมว่าข้อดีข้อเสียในการออกแบบสถาปัตยกรรมครับบางอย่างมันต้องแลกนะครับอย่างหลังเนี้ยถ้าสังเกตนะครับพี่แก๊ปเราจะเปิดหน้าต่างหนักๆอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับซึ่งทิศตะวันตกแน่นอนแสงจะเข้าเยอะอยู่แล้วนะครับแต่เราก็ต้องแลกมากับวิวที่เราเห็นมันตั้งแต่แรกว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในไซต์นี้นะครับก็จะมีการวิธีแก้ปัญหาหลายๆอย่างนะครับถ้าแน่นอนเราอยากเปิดช่องเปิดนะครับไม่แก้ปัญหาด้วยม่านหรือก็ฟิล์มกรองแสงด้วยระดับหนึ่งนะครับครับก็คือจะเห็นว่าในส่วนของห้องลิฟวิ่งเนี่ยก็จะมีการติดฟิล์มอะไรอย่างนี้นะฮะใช่ครับเพื่อลดแสงหรือความร้อนที่จะเข้าสู่ด้านในใช่ครับแต่จริงก็คิดว่ามันก็เป็นเหมือนข้อจำกัดของไซต์ด้วยแหละที่ว่ายังไงถ้าเราเลือกแล้วว่าโหส่วนตัวนี้มันดีจริงๆอ่ะถ้าเรายอมเทรดซึ่งเป็นพี่ก็ยอมเทรดนะเราได้วิวแบบนี้ก็แลกกับเรื่องของความร้อนไปนะฮะเพราะว่าจริงๆด้วยความที่ตัวบ้านเนี่ยมันคือหน้าตะวันออกหลังตะวันตกก็ยังไงก็โดนทั้งเช้าทั้งเย็นอะไรอย่างนี้นะครับใช่ครับแต่ก็โชคดีตรงที่ว่าแสงเช้าไม่ได้ร้อนมากเท่าแสงเย็นและแสงเย็นก็ยังโชคดีที่ต้นไม้ช่วยปรับเฟอร์ระดับหนึ่งนะครับครับ